เช้าวันสุดท้ายของพวกเราที่เบตงก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะพวกเราก็ขออาสาพาเพื่อนๆเที่ยวชมบรรยากาศตัวเมืองเบตงยามเช้ากันค่ะเมืองเบตงนะคะตั้งอยู่ในหุบเขามีลักษณะเหมือนแอ่งกระทะที่โอบล้อมด้วยแนวเทือกเขาสันกะไลคีรีบรรยากาศตัวเมืองเช้าวันนี้นะคะก็ดูเรียบง่ายไม่วุ่นวายซึ่งก็จะแตกต่างจาก3จังหวัดก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงค่ะเรานะคะก็ขับรถกันไปตามถนนอมรฤทธิ์นะคะผ่านหอนาฬิกาเบตงเพื่อเดินทางตามหาร้านข้าวมันไก่เบตงนะคะที่เป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากหอนาฬิกานะคะขับมาไม่นานก็ถึงแล้วค่ะร้านข้าวมันไก่ข้างโรงรับจำนำนะคะสำหรับที่ตั้งของร้านนี้นะคะก็อยู่ห่างจากหอนาฬิกาเบตงไม่ไกลค่ะระยะทางประมาณ500 เมตรเท่านั้นสำหรับวันนี้เราก็ลองสั่งมา2เมนูนะคะก็คือข้าวมันไก่ทอดและไก่ต้มค่ะเนื้อไก่ก็ดูชุ่มฉ่ำและน่ากินมากๆเลยค่ะทานกันอิ่มแล้วนะคะเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะไปยังจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงนะคะซึ่งก็ต้องขับรถไปอีกประมาณ35 กิโลค่ะจากหอนาฬิกาเพื่อไม่เสียเวลานะคะเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะถึงทางแยกตรงนี้ไปทะเลหมอกไอเยเวงอีก5 กิโลเท่านั้นเองค่ะเมื่อถึงทางแยกตรงนี้นะคะก็ให้เราขับขึ้นเขาไปอีก 2.6 กิโลค่ะก็จะถึงลานจอดรถนะคะเส้นทางที่ขึ้นไปยังลานจอดรถเนี่ยก็ค่อนข้างลาดชันค่ะถึงแล้วค่ะจุดจอดรถยนต์นะคะเพื่อต่อรถ2 แถวขึ้นไปยังด้านบนค่ะเมื่อจอดรถแล้วนะคะเราก็ต้องมานั่งรอรถ2 แถวเพื่อขึ้นไปด้านบนกันค่ะค่ารถ2 แถวเนี่ยก็คนละ20 บาทนะคะก็นั่งรอไม่นานรถก็ออกค่ะจากนั้นนะคะเราก็ต้องต่อมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอีกประมาณ1 กิโลค่ะค่ารถก็คนละ10 บาทค่ะและแล้วนะคะเราก็มาถึงกันแล้วค่ะที่จุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงนะคะตอนนี้นะคะถ้าเราก็อยู่ตรงบริเวณด้านล่างนะคะของจุดชมทะเลหมอกไอเยเวงนะคะเดี๋ยวอันดับแรกเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะซื้อตั๋วเข้าอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราต้องมาซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนี้กันนะคะค่าคู่เท่าไหร่นะคะคู่ละ30ใช่ไหมคะค่าเข้าชมเนี่ยก็รวมค่ารองเท้าแล้วนะคะตกคนละ30 บาทค่ะอันนี้ซื้อ2 อันค่ะซื้อ2 คู่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าตรงนี้นะคะวิธีการใส่นะคะก็คือสวมทับรองเท้าเข้าไปแบบนี้เลยค่ะก่อนขึ้นนะคะเราก็ต้องสวมสายรัดข้อมือนะคะเพื่อใช้ในการผ่านจุดเข้าออกต่างๆเหมือน BTS เลยนะคะทุกคนนี่แล้วเราก็จะเดินขึ้นนะคะ
บริเวณทางออกซ้ายมือตรงนี้นะคะไปกันค่ะบรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้เลยค่ะนี้เราโชคดีมากนะครับเพื่อนๆตรงที่ไม่มีคนเลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาช่วงสายแล้วเนาะประมาณ10 โมงกว่านะครับคนไม่มีเลยแต่วิวดีมากนะครับเนี่ยเห็นไกลไปถึงนู่นเลยนะครับน่าจะเขื่อนนะครับเขื่อนบางลางนะฮะนี่นะครับให้ดูทางเดินกระจกนะครับโอ้โหขาสั่นเหมือนกันนะตรงนี้นะคะก็คือทางออก เวลาจะออกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเดินลงไปทางด้านล่างของทางเดินกระจกค่ะก่อนกลับนะคะ เราก็อย่าลืมคืนสายรัดข้อมือกันด้วยนะคะและขากลับค่ะพวกพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์นะคะก็จะมาคอยรอรับเรานะคะ เพื่อพาไปขึ้นรถ2 แถวค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะสำหรับขาลงค่ะ เราก็จะมาถึงยังจุดจอดรถนะคะจากนั้นพวกเราจะออกจากที่นี่เพื่อเดินทางกันต่อไปยังสะพานโต๊ะผู้แชร์ค่ะทางลงเขานะคะก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะเดินทางกันต่ออีกไม่ไกลค่ะ พวกเราก็จะมาถึงสะพานโต๊ะผู้แชร์กันแล้วค่ะสะพานโต๊ะผู้แชร์นะคะเป็นสะพานข้ามเขื่อนบางรังหรือทะเลสาบป่าฮาราปลาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่จะเชื่อมจากอำเภอเมืองยะลาไปอำเภอเบตงค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆแวะไปสักการะหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้กันค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับไปหาดใหญ่เพื่อขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพกันตอนนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราจะกลับหาดใหญ่นะคะ ก็มาแวะที่วัดช้างให้ใช่ไหมคะพี่เอกก็ หลวงปู่ทวดนะ วัดช้างให้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟช้างให้นะคะตรงนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในวัดกันค่ะวัดช้างให้นะคะก็เป็นวัดเก่าแก่ค่ะที่สร้างขึ้นมากว่า300 ปีแล้วค่ะภายในวัดนะคะก็จะประกอบไปด้วยสถูปเจดีย์มณฑปอุโบสถและหอระฆังค่ะซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่และสวยงามมากๆเลยนะคะภายในวิหารค่ะจะมีรูปปั้นหลวงปู่ทวดขนาดเท่าองค์จริงประดิษฐานอยู่หากใครที่มีโอกาสได้มาที่ปัตตานีนะคะก็อย่าลืมแวะมาสักการะขอพรเพื่อให้หลวงปู่ทวดนะคะช่วยคุ้มครองตลอดการเดินทางค่ะ
และสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกับการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเราได้เร็วๆนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ